สวัสดีครับ อันนี้ก็คือสูตรหวยเลขเด่นบนนะครับให้เลข2 ตัวมาอย่างต่ำ1 ตัวนั่นเองนะครับถ้าสูตรเดินดีนะอ่าก็เพื่อจะหาสูตรให้ได้เลขเด่นน้อยลงนะครับแต่เดินดีนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยให้เลขเด่น3 ตัวมาอย่างต่ำ1 ตัวเนี่ยมันเดินดีแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดินดีข้ามปีเลยปัจจุบันยังไม่มีพลาดนะครับก็คือหลักแสนบวกหลักพันนั่นเองนะครับโอเคนะมาดูเลขเด่น2 ตัวกันบ้างนะครับวิธีคำนวณให้ใช้หลักหน่วยของวันที่1วันนั้นบวกกับหลัก10ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ให้นำมาวางเป็นตัวหลักตัวแรกเมื่อได้ตัวหลักแล้วนะครับนับเพิ่มแต้มจากตัวหลักไปอีก1 แต้ม1 ตัวก็จะได้ตัวเด่นหมด2 ตัวนะครับที่นำเป็นแนวทางในงวดถัดไปนะครับมาดูตัวเลขกัน2บวก4เท่ากับอะไรครับเท่ากับ6นับเพิ่มแต้มก็ได้7นะครับก็ได้6กับ7ที่เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปออกอะไรครับนี่เลยออก360เลขที่เข้าคือเลข6นั่นเองนะครับเลข6เข้านะเข้าหลักไหนล่ะก็เข้าหลัก10นั่นเองนะครับนี่จริงๆมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนี่ย มาดูกันต่อ0บวก2นะครับครับเท่ากับ2นะครับ2นับเพิ่มแต้ม1 แต้มก็ได้3ไม่1 ตัวก็ได้2กับ3ที่เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปออกอะไรนี่เลยออก3 2 7เลขที่เข้าคือเลข2กับเลข3เลยนะครับนี่เข้า2 ตัวเลยก็ได้2เข้าหลัก10ส่วน3ก็เข้าหลัก100นะครับได้เลขคู่โต๊ดมาเลยนะครับนี่มาดูกันต่อ7บวก5เท่ากับครับเท่ากับ15เป็นเลข2 หลักก็ดึงตัวหลังมาคือเลข5เองนะครับ5นับเพิ่มแต้ม1 แต้มก็ได้6มา1 ตัวก็มี5กับ6ที่เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับงวดถัดไปออกอะไร3ตัวท้ายของวัน1ออก519ที่เข้าคือเลข5นะครับเข้าหลัก100นั่นเองมาดูงวดต่อมากันเลย9บวก3เท่ากับอะไรครับได้กับ12เป็นเลข2 หลักดึงเลข2มา2นับเพิ่มแต้มแต้มนึงก็ได้เลข3มานะครับก็ได้2กับ3ที่เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปออกอะไรนี่เลยออก4 3 1เลข3เข้านะครับนี่เข้าหลักไหนเข้าหลัก10มาดูกันต่อวันนี้ล่ะ1บวก3เท่ากับอะไรครับได้กับ4นับเพิ่มแต้มก็ได้5ได้4กับ5เป็นเลขเด่นในงวดถัดไปออกอะไรครับ3ตัวท้ายของวันที่1ออก2 2 4เลขที่เข้าคือเลข4นั่นเองนะครับนะครับเข้าหลักหน่วยนะครับวันนี้ล่ะก็4บวก6ได้กับอะไรครับได้กับ1010เลข2 หลักก็ดึงตัวหลังมาเลข0นับเพิ่มแต้ม1 แต้มก็ได้1ไม่1 ตัวนะครับได้0กับ1ที่เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปออกอะไรนี่เลยออก1 4 3เลขที่เข้าล่ะนี่เลยเลข1เข้านะครับเข้าหลัก100วันนี้ล่ะ3บวก7ได้กับอะไรครับได้กับ10อีกแล้วนะครับก็ดึงตัวหลังมาเหมือนเดิมคือเลข0นับเพิ่มแต้ม1 แต้มก็ได้1ได้0กับ1ที่เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปออกอะไรครับออกนี่เลย7 1 4เลขที่เข้าคือเลข1นั่นเองนะครับนี่เข้าหลัก10นะครับวันนี้ล่ะ4บวก5ได้กับอะไรครับเท่ากับ9นับเพิ่มแต้มก็เป็น10เป็นเลข2 หลักดึงตัวหลังมาคือเลข0นะครับก็ได้9กับ0ที่เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปออกอะไรนี่นะครับออก4 9 4นะครับเลขที่เข้าก็คือเลข9นั่นเองนะครับเลข9นะครับที่เข้าหลักไหนก็เข้าหลัก10นะครับวันนี้ล่ะ4บวก8ได้กับอะไรครับได้
ได้กับ12เป็นเลข2หลักก็ดึงตัวหลังมาคือเลข2เอง2นับเพิ่มแต้มก็ได้3มาอีก1ตัวนะครับได้2กับ3ที่เป็นตัวเด่นในงวดถัดไปออกอะไรนี่เลยออก726นะครับแม่เลขอะไรเข้านี่นะครับเลข2นะครับที่เข้าแม่สูตรนี้เพิ่งคำนวณได้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้คำนวณเลขเด่นแล้วนะครับตรงนี้นะครับนี่ก็ใช้สูตรเดิมๆอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็พยายามหาสูตรใหม่นะครับเพื่อดึงเลขเด่นมาเพิ่มสูตรนั่นเองนะครับเลขที่เข้าคือเลขอะไรครับเลข2นะครับเข้ามาดูงวดนี้กันบ้างนะครับงวดที่จะถึงนะครับว่าได้เลขเด่นอะไรกันนะครับก็มี6บวก8นะครับได้กับ14นะครับ14เป็นเลข2หลักดึงเลขหลังมาคือเลข4นะเพิ่มแต้ม1แต้มก็ได้5ก็รวมแล้วก็จะมี4กับ5นะครับ4กับ5แหมสิงมอเตอร์ไซค์มาบิดแถวหน้าบ้านนะครับ น่าจะมี1ตัวแหละที่มานะครับวันนี้นะครับ มาดูกันว่าเลข4เลข5เนี่ยจะมาหรือเปล่านะครับในงวดวันที่16 เดือน 11นะครับจะมาไหมนะครับอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโอเคนะครับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผมร่ำรวยนะครับถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ